สวัสดีท่านทั้งหลายที่มานี่แสดงว่าจิตใจมั่นคงถ้าไม่มั่นคงก็ทีเดียวก็เข็ดหลวงพ่อมองคิดถึงว่าเมื่อตอนเป็นสามเณรจิตใจมันจดจ่อว่าเมื่อไรหลวงพ่อจะเทศน์ให้เราฟังสักทีคอยฟังเทศน์อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นภาชนะเป็นที่รับธรรมเทศนายังถือว่ามีความสำคัญได้รับไปคนหนึ่งนี่เท่ากับว่าเงินเป็นโกดเราเคยได้ยินได้ฟังมาที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาพอจบแล้วก็ได้สำเร็จทำไมจึงสำเร็จเพราะว่าถูกใจกิเลสที่มีอยู่ในตัวของคนเราเนี่ยมันเป็นเรื่องขัดขวางหนทางแต่ว่ามันก็สู้ธรรมะไม่ได้ธรรมะจะเป็นเครื่องขัดเกลาพระพุทธเจ้าเมื่อเสด็จไปโปรดพระญาติพระองค์ก็แสดงธรรมให้แก่คนฟังคนนี้ฟังแล้วพระองค์ก็มาคำนึงถึงพระญาติว่าทำไมจะพระญาติจะพากันได้ปฏิบัติธรรมะเหมือนกับคนอื่นบ้างพระองค์ก็เสด็จไปที่เมืองกบิลพัสดุพระญาติที่เป็นญาติผู้ใหญ่ญาติผู้น้อยก็ต่างก็พากันหลั่งไหลมาฟังพระธรรมเทศนาได้บรรลุหมดมันมีการที่จะล่วงละเมิดสามารถปฏิบัติธรรมะได้อย่างจะเต็มที่ธรรมะที่จะได้จริงๆนั้นคือความอดทนความอดทนนี่ไปเรียกว่าเป็นยาอันวิเศษโยมก็นั่งสมาธินั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเทศนาก็เรียกว่าอดทนผู้แสดงธรรมก็เรียกว่าอดทนต่างอดทนก็อดทนในสิ่งเดียวกันคืออดทนต่อการละอารมณ์นี่มันเป็นตัวร้ายมาคอยหลอกมาเอาตาเผลอเอาตนเผลอเรายังไม่อยากด่าคนไม่อยากว่าคนนะแต่ว่ามันเอาตนเผลอพอเผลอปั๊บเอาแล้วก็จากออกไปก็เสียแล้วเป็นงั้นแต่ถ้าหากว่ามีสมาธิจะมีสติเมื่อสมาธิมีแล้วสติก็มีขึ้นไอ้พวกอารมณ์ต่างๆเหล่านี้มันจะแทรกแซงเข้ามาเท่าไหร่ก็แทรกแซงไม่สำเร็จเพราะสู้ความเป็นหนึ่งของจิตไม่ได้สมาธิคือความเป็นหนึ่งของจิตในครั้งแรกๆนั้นพระญาติก็ยังไม่ค่อยจะทราบซึ้งต่อมาพระองค์ได้ประทับอยู่เป็นเวลาสัปดาห์2 สัปดาห์อะไรเริ่มคลายอารมณ์ออกพอคลายอารมณ์ออกมันก็มองเห็นตัวกิเลสมันตัวเล็กเท่าไหร่ตัวใหญ่เท่าไหร่มันมีอะไรแอบแฝงอยู่ก็รู้หมดเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็
ก็ทำให้เกิดความสำเร็จชนะการชนะนั้นไม่ใช่ชนะฆ่ากันรบกันฟันกันแต่ชนะด้วยความดีเมื่อความดีของเราปฏิบัติไปปฏิบัติมาความดีก็ปรากฏเมื่อปรากฏแล้วมันซาบซึ้งใจพอเกิดความซาบซึ้งใจแล้วมันก็ยึดเหนี่ยวเพราะว่าใจของคนเรามันจะมีอยู่ดวงเดียวถ้าหากว่าธรรมะเข้าไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวแล้วมันก็จะทำให้อารมณ์ต่างๆไม่สามารถที่จะมาทำลายให้เกิดความวิปริตได้ก็อยู่เย็นเป็นสุขแม้จะอยู่คนสองคนก็อยู่เย็นเป็นสุขแม้จะอยู่100 คน1,000 คนก็อยู่เย็นเป็นสุขการอยู่เย็นเป็นสุขนั้นไม่ใช่อยู่เย็นเป็นสุขแบบที่ว่าคิดเอาสิ่งที่เป็นเรื่องโลกธรรมมากเกินไปเมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะต้องตกไปอยู่ในท่าของมันอยู่ตามเดิมแต่ว่าเมื่อได้มาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็จึงได้รู้ว่าไอ้กิเลสพวกนี้มันมารอที่จะทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลาเรานึกว่ามันเป็นมิตรแต่ที่จริงนั้นมันมาหลอกล่อเราคงจะเห็นภาพที่เขาเขียนไว้ที่ฝาผนังโบสถ์ว่าพระพุทธเจ้าประจนมารพวกบาปต่างๆมันก็แสดงมันแปลงตัวเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่าเป็นคนแก่หรือว่าเป็นอะไรมันจะแปลงตัวเป็นอะไรที่จะทำให้จิตใจของเราไขว้เขวมันก็จะแสดงตัวออกมาให้ปรากฏชัดเมื่อมันมาปรากฏชัดเช่นนั้นแล้วเราก็ได้ถ้าหากว่าไปเห็นมันเป็นพระคือมันหลอกล่อแบบไหนก็เชื่อมันตลอดไปในที่สุดเราก็พ่ายแพ้แต่ว่าพระพุทธเจ้าธรรมยะพระองค์ได้ชนะแล้วซึ่งมารเหล่านั้นเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นที่ไหนมันเกิดขึ้นที่ตัวเราเป็นผู้สร้างสถานะมันขึ้นมาอย่างพวกมารต่างๆที่มันแสดงฤทธิ์เป็นยาพิษเป็นอะไรสารพัดน่าดุร้ายแต่ว่าพอมาถูกธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็ละลายเมื่อละลายไปแล้วก็สิ้นซากพอสิ้นซากแล้วก็สำเร็จเราก็ได้สำเร็จกันในที่สุดถึงที่สุดนั้นเราก็ต้องการความเยือกเย็นความซาบซึ้งความเอิบอิ่มความมีเมตตาเหล่านี้เป็นคุณธรรมที่จะเกิดขึ้นจากการทำสมาธิเราทำได้เองเราสร้างคือหมายความว่าสร้างสมาธิขึ้นมาเหมือนกับว่าน้ำดีเมื่อสร้างน้ำดีขึ้นมาแล้วน้ำเสียก็ต้องหมดกำลังไป
ถ้าหากว่าน้ำดีของเรานี่น้อยก็สู้ไม่ไหวก็สะสมความดีต่อไปเพราะความดีนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องยืนยันในตัวของเราเองด้วยมีพวกที่พากันนำเอาสิ่งต่างๆไปประกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าในสิ่งนี้ควรทำหรือไม่ควรทำพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอันนี้มันต้องสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเองว่าอันนี้มันไม่ใช่คุณธรรมมันเป็นเครื่องหลอกหลอนเราจะรู้ได้ในเมื่อแต่เมื่อเราฟังไปแล้วเราลืมเราได้ฟังอีกก็จะทำให้เราเกิดสติขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าสติมันเป็นของสร้างขึ้นมาได้เราสร้างอะไรเราก็สร้างได้แต่ว่าถ้าหากว่าสร้างสติขึ้นมาเยอะๆมันก็ทำให้เกิดความสว่างความรุ่งโรจน์อาจารย์ท่านบอกว่าเวลาที่กำจัดมารได้แล้วนี่มันสว่างกลางคืนก็เหมือนกลางวันเรียกว่าสว่างโรจน์ทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นคือธรรมะพวกอาธรรมทั้งหลายคือความมืดมนความมืดมนที่เกิดขึ้นนั้นไม่ปรารถนาแต่ว่ามันก็จะมาเข้ามาทำหน้าที่พอเวลาที่เรานั่งสมาธิเริ่มต้นมันก็มาทำหน้าที่แล้วหน้าที่แรกของที่อารมณ์ประสามนั่นก็คือการเจ็บปวดเจ็บขาบ้างเจ็บคอบ้างเจ็บอะไรบ้างทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อให้จิตของเราไขว้เขวเราก็ไม่ไขว้เขวเพราะเรารู้แล้วว่าอันนี้มันเป็นมารแต่ก่อนเราไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้เห็นไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมมันก็คิดว่าเป็นของดีเป็นของวิเศษแท้ที่จริงนั้นเป็นของหลอกลวงเรียกว่าชีวิตคือความหลอกลวงที่หลอกลวงคนให้หลงไหลไปตามอาสวะกิเลสเหล่านั้นในที่สุดเขาก็อาจจะต้องได้รับความทุกข์ร้อนในโลกมีกี่ขุมพระพุทธเจ้าก็แสดงไว้หมดสวรรค์มีกี่ชั้นพระพุทธเจ้าก็แสดงไว้หมดแล้วสวรรค์นั้นเมื่อเหยียบย่างเข้าไปแล้วก็จะทำให้เกิดความเบาความสบายความรู้สึกดีในใจความรู้สึกดีนี่เป็นความรู้สึกที่เราสร้างได้โดยการทำสมาธิเพราะการทำสมาธิเราจะต้องทำให้เกิดความชำนาญให้เกิดความชำนาญขึ้นว่าเมื่อเรานึกพุทโธปั๊บจิตก็เที่ยงพอจิตเที่ยงปั๊บจิตก็เป็นหนึ่งพอจิตเป็นหนึ่งจิตก็เป็นสมาธิพอจิตเป็นสมาธิจิตก็ละวางมันวางเองมันอารมณ์ไม่เกี่ยวข้องมันวางเองมันเราไปคิดจะวางมันหรือจะไปคิดหนีมันไม่พ้น
แต่ว่าเมื่อมาได้พลังจิตที่ถูกต้องเรียกว่าสมาธิคือหนทางที่ถูกต้องแล้วก็จะทำให้พวกเรานี่สามารถเอาความถูกต้องมาไว้ที่จิตใจของเราได้ความถูกต้องนั้นจะต้องถูกต้องตลอดไปทั้งเรายังมีชีวิตอยู่และทั้งเวลาที่เราเสียชีวิตไปแล้วความถูกต้องนั้นก็ยังปรากฏอยู่อย่างชัดเจนเมื่อความชัดเจนมีอยู่เช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าพุทธังสรณังคัจฉามินะเตขมิจฉันติอปายภูมิงมนุสสังเทหังเทวกายังเมื่อร่างกายนี้แตกสลายไปแล้วร่างกายใหม่คือร่างกายเทพก็จะมาอยู่เป็นแทนที่แต่ถ้าหากว่าเราไปประพฤติไม่ดีในสิ่งที่ผิดจากศีลธรรมแล้วตัวของเราก็จะกลายเป็นตัวกิเลสมันก็เลยทำให้ต้องเดือดร้อนแล้วไม่มีใครช่วยแก้ได้เพราะฉะนั้นเราจึงได้พากันอุตสาหะใช้ความอุตสาหะมาเพื่อระลึกถึงความดีเหล่านี้พระท่านสอนพระท่านเทศนาไม่ใช่เทศนาอื่นไกลเทศนาเพื่อที่จะให้เราละไม่ได้ก็ต้องทำที่สมาธิจะเป็นเครื่องขัดเกลาเมื่อทำไปแล้วมันจะละลายไปเองความที่เป็นกิเลสความที่มีความโกรธความโลภความหลงที่เกิดขึ้นกับเรานั้นเมื่อเรามีธรรมะแล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็จะสลายตัวไปเองมันเหมือนกันกับน้ำพอน้ำสกปรกก็มีสารพัดแบคทีเรียอะไรต่างๆแต่พอน้ำใสสะอาดแล้วแบคทีเรียก็ไม่มีมันอยู่ที่น้ำใจของเราน้ำใจของเรานี่ถ้าเราทำสมาธิไปบ่อยๆมีคนเตือนว่าอย่าลืมนะได้เวลาแล้วควรจะทำสมาธิให้ปรากฏชัดเท่านั้นเองก็เป็นเรื่องดีสำหรับตัวของเราในระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายการสร้างความดีเป็นของไม่ยากเพราะว่าอะไรจึงไม่ยากเพราะว่าไม่ต้องไปข่มเหงจิตมันก็จะยอมรับว่าความดีความเยือกเย็นความสบายเหล่านี้มันเป็นเรื่องเกิดขึ้นจากการละอารมณ์ที่มันเป็นเครื่องมาย่ำยีจิตใจเรานั้นมันก็จะหายไปเมื่อหายไปแล้วใจของเราเนี่ยเมื่อมันรับอารมณ์ดีแล้วอารมณ์ชั่วมันหายไปเองจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราก็นึกพุทโธพุทโธก็แปลว่าเป็นผู้ตรัสรู้เมื่อเราได้พุทโธแล้วก็เท่ากับว่าเราได้ความดีแล้วความชั่วมันก็จะหายไปเองเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายการปฏิบัติสมาธิภาวนาจึงเป็นสิ่งที่สมควรที่จะได้บำเพ็ญกัน
แบบไม่หยุดยั้งหยุดเมื่อไรก็มันก็มาถ้าเราไม่หยุดเราทำไม่เรื่อยเราก็ได้รับชัยชนะตลอดไปงานต่างๆที่เกิดขึ้นจากสมาธินั้นเป็นงานที่เรียกว่าส่วนตัวของเราที่เราจะต้องเข้าใจว่าใครมาทำแทนเราไม่ได้เราต้องทำเอาเองบุญกุศลต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างใครทำใครก็ได้ไปใครจะมาทำแทนกันไม่ได้มีแต่ว่าเมื่อเวลาที่หลับชีวิตสิ้นชีวิตไม่มีโอกาสที่จะทำบุญเหมือนเดิมเลยนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือว่าบุญที่มันติดอยู่ในจิตใจของเรานี่มันจะไม่สลายตัวไปมันจะอยู่กับเราไปตลอดเงินทองเข้าของทรัพย์สินสมบัติได้ไปแล้วก็ละเลิกกันแต่ทรัพย์สมบัติคืออริยทรัพย์ได้แก่บุญกุศลความดีนี้จะอยู่ในตัวของเราตลอดไปสวัสดี